สวัสดีครับพ่อกับปู่พาเพื่อนกับเมนูแซ่บๆอีกเช่นเคยพี่น้องเมื่อนี้เมนูนะคะตำกุ้งทะเลใส่บักม่วงพี่น้องมาเบิ่งค่ะคิดจังไหนตำกุ้งทะเลพี่น้องมื่อนี้นะคะ กุ้งสดนะคะกุ้งทะเลกุ้งหน้าพี่น้องกุ้งขาวแล้วก็ใส่บักม่วงค่ะเอาซ้ำนี่ถ้าเอานี่กระสีอย่างมันสมแห้งบักม่วงมันสมนะคะมันเปรี้ยวหอมสดซอยนะคะซาลาเน่เอาไปตกแต่งซาลาเน่ซอยต้นหอมหอมแห้งหอมแดงซอยใส่พริกป่นนะคะผงนัวปลานิดหน่อยข้าวคั่วเกลือนะคะค่ะที่ใส่แล้วก็น้ำปลาตำแบบนั้นเด้อพี่น้องเพราะมันตำแบบว่าอัดไทยๆเด้อมันตำแบบไทยๆตำแบบตำบักฮุงใส่กุ้งมะแมนนะคะวันนี้สิตำแบบคือก่อยกุ้งฝอยอ่ะตำกุ้งฝอยแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นกุ้งทะเลนะคะเดี๋ยวเอาไปลวกกันค่ะเราได้กุ้งมาแล้วพี่น้องลวกค่ะในซุปอุ้ยความหัวซิกว่าเบิ่งกุ้งเบิ่งไปเบิ่งแม่ก็แค่จังขี้เค็บเนี่ยแหละมันไม่ขาแบบที่กันขี้เค็บก็คือตะขาดแต่สิ่งลงมาขี้เค็บคืออีหยังฝากประชาสัมพันธ์นะคะขับขี่ปลอดภัยมีวินัยใส่ใจกฎจราจรขับรถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกบ่ใส่มือถือขณะขับรถความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะคะบ่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่สำคัญนะคะพี่น้องเมาบ่ครับช่วงนี้แห้งบุญหลายอยู่นะคะบุญพระเวทบุญเดือน4บุญหันบุญนี่บุญหลายนะคะบุญหลายสายยาวเพราะฉะนั้นไปขั้นบุญขันเมายาขับรถนะคะเหตุด่วนเหตุร้ายจาก191คน7คนเปิดหูเก่าไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรไฟลำทุง199หรือสำหรับแจ้งเหตุ191ตัวนะคะตักขึ้นแบบนี้นี่นะคะได้กุ้งมาแล้วเดี๋ยวเขาจะหั่นนะคะห้องประตามเป็นตัวนะเอาทอดหัวทอดตัวด้วยพี่น้องเด้อขาแข็งนะคะเดี๋ยวข้าข้อจะติดข้อกระสิลำบากพี่น้องเนี่ยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นกุ้งนะคะให้เรียบร้อยกันเนาะได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะกระสิมาใส่พริกป่นนะคะลงไปพริกเผ็ดด้วยค่ะพริกเจ้านี่เผ็ดใส่มะม่วงลงไปค่ะเผ็ดแบบก้อยบ้านห้างตำใส่มะแซ่บตำเกลือใส่แบบนี้ลองชิมมาเลยพี่น้องแล้วว่าแซ่บซ้ำไหนได้กินตะกุ้งฝอยไม่เคยตำกับกุ้งทะเลสักเทื่อหอมแดงนะคะใส่ลงไปนะคะทำให้รสชาติหอมเข้ากันมันได้ปรุงค่ะผงนัวใส่ลงไปสไลด์มันเลยได้เสียบไอ้พวกกินก็จะใส่เด้อตลาดแต่สิว่าบ่กินได้ปลาบุกบ่ใส่ได้บ่ได้นะคะน้ำปลาค่ะเกลือไม่ใส่ดอกเนาะผักโรยนะคะผักโรยลงไปชิมก่อนจักบาทแซ่บนี่แซ่บไปเลยอร่อยจริงๆแล้วยังไม่ทันได้ใส่มั้งจ้ะข้าวคั่วบอกว่าได้ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเริ่มข้าวคั่วจ้า
มันก็จะเป็นคือก่อยนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นกุ้งแหละเดือดนะคะลองเห็ดเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อแซ่บอีกต้องแบบกินติดใจแบบนี้ชิมอีกคำแซ่บใส่จานค่ะเสร็จแล้วพี่น้องสำหรับเมนูตำกุ้งทะเลใส่มะม่วงนะคะไปลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องแซ่บรสชาตินี่จังสีเลยนะคะ อันเทื่อแรกคือกันที่จะกิน เพราะว่าคิดเองนะคะลองเฮ็ดเบิ่งว่าอุ้ยปกติเขาตำกุ้งฝอยเนาะเขาตำกุ้งฝอยอยู่กุ้งฝอยเขาจะมาก่อยมาอย่างนึงสินะคะมาเฮ็ดกุ้งเต้นแต่ว่ากุ้งทะเลบ่เคยเอามาตำใส่บักหม่อมเอามาลองตำแซ่บอีหลีพี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะท่านใดที่เขามาชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูภาพเพื่อนแล้วก็อย่าลืมด้วยพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อมาผ่านชมคลิปใหม่ๆเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆของปูนะคะเดี๋ยวคิดเมนูใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆแบบนี้นะคะบ๊ายบาย